ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะอยู่ที่สวนของคุณน้องตูนครับชื่อสวนอะไรนะคะสวน TCT Nursery แล้วก็สวน IT ค่ะเอามี2แบรนด์เลยต่างกันยังไงคะในส่วน TCT Nursery ก็คือจะเป็นทำอะโลเกี่ยวกับอะโลของแล้วก็ส่วน IT ก็จะทำเกี่ยวกับอากาเวอะไรเงี้ยแต่ว่ารวมกันอยู่ในที่เดียวกันอยู่ในที่เดียวกันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งก็คือบ้านของคุณตูนนั่นเองใช่ใช่รอบบ้านรอบบ้านเนี่ยเป็นโรงเรือนนี่มีสักกี่หลังได้คะก็ประมาณ10 หลังครับประมาณ10 หลังซึ่งหลังที่เรายืนถ่ายทำอยู่ตอนนี้คือเป็นโซนของพ่อแม่พันธุ์อะโลค่ะใช่ซึ่งสวยมากพี่เดินถ่ายรูปตอนเช้าตอนที่ยังไม่มีแสงแดดแล้วก็มีแสงแดดอ่อนๆเนาะก็จะเห็น texture ของต้นเกล็ดสวยมากสีก็สวยเกล็ดก็สวยแล้วก็มีแตกต่างกันไปทั้งหมดนี้เกิดจากการสร้างสรรค์ของคุณตูนครับโหสุดยอดมากเลยอะพี่คิดว่าเป็นแบบที่สุดของประเทศไทยเลยเนาะไม่กล้าพูดอย่างนั้นไม่กล้าพูดอย่างนั้นเขาเป็นน้องที่น่ารักมากเขาถ่อมตัวแต่พี่ว่าของเขาสวยจริงๆซึ่งก็เลยอยากจะทราบค่ะว่าที่มาจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นมาได้ยังไงกี่ปีมาแล้วทำการงานอะไรมาก่อนทำไมมาสนใจต้นไม้ก็คือเริ่มมาประมาณสัก6-7 ปีที่แล้วผมจบจิตรกรรมมาจบจิตรกรรมใช่แล้วก็เราก็มีความชอบเรื่องต้นไม้ในงานที่เราทำสมัยนั้นเราก็ชอบเรื่องต้นไม้อยู่แล้วแล้วก็พอเรากลับมาอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับก็เราก็มีพื้นที่ไม่เยอะแล้วก็เลยมาเริ่มสนใจพวกไม้ที่มีใช้พื้นที่น้อยอย่างเช่นพวกแคคตัสพวกซักคูเลนอะไรอย่างนี้ครับครับก็เลยเลือกที่จะเป็นทำตัวอะโลก็ตอนแรกๆก็คือซื้ออะโลที่มีอยู่ในตลาดในสมัยนั้นมันก็ราคาไม่ได้แพงเป็นไม้เก่าๆบ้างไม้จากต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเราซื้อมารวมๆกันปุ๊บเราก็มาดูว่าตอนนั้นเราไม่รู้ว่าต้นไหนเราชอบต้นไหนเราไม่ชอบแต่เราก็ซื้อมาก่อนปุ๊บพอเรามาเลี้ยงปุ๊บมันก็จะมีสายที่เราชอบแล้วก็สายที่เราไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เลือกเฉพาะสายที่เราชอบมาทำต่อพัฒนาให้ใบมันกว้างขึ้นแล้วก็มีสีที่มันสดขึ้นมีเกล็ดที่นูนขึ้นหรืออาจจะบางตัวอาจจะเป็นฟันเน้นฟันไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ความยาวของใบสมัยก่อนเราก็ทำให้มันสั้นลงซึ่งพี่ก็งงมากเลยว่าทำได้ยังไง แล้วก็เมื่อก่อนนี้อยู่กรุงเทพพอเรียนจบก็กลับมาสุราษฎร์บ้านเกิดใช่ค่ะดีจังเลยค่ะปีแรกพี่เชื่อว่าต้องเป็นปีที่ทุ่มเทอย่างสาหัสใช่ไหมคะใช่ในสองปีแรกก็คือทำตั้งแต่ตอนตื่นมาก็ทำไม้เลยจนถึงประมาณสักตี 3แล้วก็นอนพอตื่นมาก็ทำไม้อีกว่าวนลูปอยู่อย่างเงี้ยครับผมจริงจังผมแบบเหมือนถ้าเป็นคนทำต้นไม้อื่นทำงานก็บอกเหมือนบ้างานไปเลยคือเราชอบเราก็เลยอยากเห็นมันพัฒนาเร็วขึ้นเราก็เลยทำเขาเรียกอะไรนะบางคนอาจจะใช้เวลาในการปลูกต้นไม้หรืออยู่กับต้นไม้อาจจะวันหนึ่งอาจจะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่ใช่แต่ผมเต็มวันไม่มีอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ1 ปีจริงแต่เราบอกนับชั่วโมงใช่ทุกวันไม่มีวันหยุดเวลาที่เราพูด1 ปีอ่ะคือ1 ปีเราไม่เท่ากันเนาะใช่แล้วบางทีพอเราอยู่กับมันมากๆใช่ไหมครับมันก็จะสอนเราในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยเช่นเราก็จะดูละเอียดขึ้นเห็นความแตกต่างเพียงเล็กน้อยอะไรเงี้ยใช่ของต้นไม้ที่มันแดดต่างกันให้ผลต่างกันหรือการให้น้ำกันมันก็จะแบบค่อยๆเรียนค่อยๆสอนเราก็เรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆไม้มันเลยพัฒนาเร็วขึ้นใช่คือไม่ทำอย่างอื่นเลยใช่ไม่ทำอย่างอื่นเลยคือคำว่าไม่ทำอย่างอื่นนี่คือไม่ไปเที่ยวที่อื่นเลยใช่ครับก็เรื่องอื่นๆเราก็จะแบบผมก็จะตัดออกไปจากในสมองเลยไม่มีแต่เรื่องต้นไม้อย่างเดียวใช่เพื่อที่จะเพาะพันธุ์สายใหม่ๆออกมาเนี่ยเหรอคะใช่เพราะ1คือพอเราทำแล้วเรารู้สึกชอบด้วยแล้วมันมีความสุขด้วยแล้วก็เราก็อยากเห็นอารมณ์มันพัฒนาไปเร็วๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยทำแบบอย่างเงี้ยตลอดใช่แล้วก็ผลที่ได้พอสองปีผ่านไปปุ๊บเฮ้ยมันเริ่มดีขึ้นเริ่มแตกต่างขึ้นใช่ใช้เวลา2 ปีเลยใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นพี่ทำอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นอีก เพราะอันนี้คือทำทั้งวันทั้งคืนแม่บอกว่าไม่ทานข้าวด้วยบางทีลืมครับลืมไปใช่มันยังไงคะมันมีความสุขยังไงอ่ะส่วนใหญ่คนที่เล่นต้นไม้แรกๆอ่ะจะเล่นเพราะมันมีความสุขมันไม่ได้คิดเรื่องเงินเรื่องอะไรมาปุ๊บพอเราเริ่มทำต้นไม้ใช่ไหมครับมันมีความสุขแล้วก็มันก็จะลืมบางทีลืมกินข้าวลืมเฮ้ยนี่
จะเที่ยงคืนแล้วอะไรเงี้ยแบบมือก็จะแบบหายไปเลยอะไรเงี้ยเมื่อวานนี้ที่คุยกันบอกว่าเหมือนนั่งสมาธิคือผมก็เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมไปด้วยเหมือนทำต้นไม้อย่างเงี้ยบางทีเราก็จะไม่คิดเหมือนเราตัดเรื่องอารมณ์อื่นๆออกไปอะไรเงี้ยเราก็จะโฟกัสแค่เรื่องอารมณ์ที่อยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเราทำสมาธิเราจิตมันก็จะมีกุศลมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำได้นานมันมีความปิติมีความสงบใช่แต่ตอนแรกอ่ะยังไม่ได้เห็นผลนี่นาทำไมถึงมีความสุขล่ะก็ในช่วงแรกครับมันก็จะเป็นฟิลประมาณว่าเราผสมติดเราเริ่มเพาะเมล็ดเริ่มเห็นต้นไม้ต้นเล็กๆเริ่มค่อยๆเติบโตขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งหน้าตาไม้อาจจะมองไม่เห็นแต่ว่ามันเริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มเห็นวิวัฒนาการตั้งแต่แบบเริ่มแรกๆจุดกำเนิดแรกอะไรเงี้ยครับใช่มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะแล้วความรู้ล่ะคะไปหามาจากไหนความรู้มันมี2ส่วนมันมีส่วนที่เป็นความรู้พื้นฐานก็เราก็อ่านมาอย่างถ้าความรู้เรื่องการผสมการเพาะเมล็ดนี่ครับก็จะมีอาจารย์บีพิชยะใช่ที่เขียนไว้แล้วก็เราก็ไปอ่านดูในสมัยนั้นแล้วก็เรามาปรับใช้ดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันมีความรู้อีกส่วนหนึ่งที่วิธีผสมไม้วิธีความคิดในการทำไม้อะไรเงี้ยอันนี้คือเราต้องเรียนรู้จากต้นไม้ขึ้นมาเองคือเรียนรู้จากการลองผิดลองถูกใช่ค่ะแล้วลองผิดเนี่ยมาเยอะไหมคะส่วนใหญ่มันจะผิดมากกว่าถูกครับยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะก็อยากได้เกล็ดเราก็ยังไม่รู้ว่าเกล็ดทำยังไงอะไรเงี้ยใช่ก็เลยลองผิดลองถูกก็ลองผสมตัวนี้แล้วก็เราก็ลองผสมหลายๆตัวลองดูแล้วก็จดบันทึกไว้สมัยนั้นก็จดไปด้วยอะไรเงี้ยว่าตัวนี้ให้ลูกเป็นแบบนี้ตัวนี้ให้ลูกเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะมีบางช่วงความสนใจก็จะเปลี่ยนไปอย่างเช่นช่วงนี้สนใจเรื่องเกล็ดไม้ชุดนี้ก็จะเกล็ดเยอะหน่อยพออีกช่วงนึงเบื่อแล้วเกล็ดแล้วก็มาเล่นเรื่องสีเรื่องฟันเรื่องอะไรฟอร์มอะไรเงี้ยมันก็จะมีความหลากหลายเลยแล้วพอผ่านไปแล้วมารวมกันเฮ้ยมันพัฒนาขึ้นทั้งเกล็ดทั้งสีทั้งฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเคยคิดที่จะไปสายอื่นต้นไม้ชนิดอื่นไหมคะหรือว่าดำดิ่งไปในอะโลเลยจริงๆไม้ที่ชอบมันก็จะมีอย่างเช่นที่ผมชอบมันก็อยู่5อย่างก็จะมีอะโลมีฮาวเทียมีอากาเวมียิมโนแล้วก็แอสโตนะครับไม้ชนิดอื่นผมก็เลี้ยงแต่ว่าเราโฟกัสทีละตัวพอทำไปแล้วก็เลยติดใจกับอะโลไปเลยยาวใช่ครับก็เลยยาวกับอะโลเลยใช่แล้วมันสนุกใช่สนุกช่วงแรกๆที่ทำได้ความสุขแต่ตอนนี้อะค่ะได้อะไรบ้างจากการที่เราทุ่มเทไปใน2 ปีแรกนั้นจริงๆมันก็ยังความสุขก็ยังเหมือนเดิมก็เรารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เราเจอไม้ใหม่ๆทำได้ไม้ใหม่ๆและอย่าง2ก็คือมันจะมีเรื่องรายได้มีอะไรที่มันซัพพอร์ตเราเข้ามามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะวันนี้เราเห็นความสำเร็จแล้วแต่วันแรกนั่นเป็นยังไงคะเรื่องรายได้ครั้งแรกที่ผมขายไม้ผมขายได้เดือนหนึ่งประมาณ400 บาท400 กว่าบาทใช่ต่อเดือนใช่ช่วงนั้นเป็นปีนะครับก็จาก400มาก็จะบางเดือนก็400บางเดือนก็500บางเดือนก็กลับมา300อะไรเงี้ยก็วนไปวนมาอย่างเงี้ยครับเนาะจริงป่ะเป็นปีเลยเหรอเป็นปีใช่เพราะว่าคือช่วงแรกๆต้องนึกถึงภาพว่าไม้มันยังเป็นไม้ของที่เราซื้อมาแล้วก็แยกหน่อขายบ้างอะไรเงี้ยไม้เมล็ดที่เราทำยังไม่ออกมันก็จะเราก็จะขายของเก่าที่เราซื้อมาอะไรเงี้ยมันพวกนั้นไม่ได้แพงค่ะใช่เมื่อก่อนก็แบบต้นละ10 บาท20 บาทนี่เหรอคะก็ประมาณสัก50 100 200เลยประมาณนี้ครับก็ขายได้น้อยมากเลยนะก็บางทีได้เดือนหนึ่ง2 ต้น3 ต้นอะไรเงี้ยเฮ้ยเอาอีกละเป็นปีด้วยแต่ทีนี้เราไม่ได้คิดถึงเรื่องตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องค้าขายเรื่องอะไรเงี้ยเราทำแล้วเราชอบแล้วเรามีความสุขเราก็โอเคขายได้บ้างก็เป็นค่าดินค่าอะไรไปอ้าวแล้วที่บ้านครอบครัวมีแบบกดดันอะไรไหมว่าต้องทำประกอบอาชีพแล้วนะคืออย่างพอมาที่บ้านอย่างเงี้ยครับคือที่บ้านเขาค่อนข้างจะแบบว่าให้อิสระอะไรเงี้ยทีนี้มันก็จะมีแบบว่าถามว่าหากินยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ก็มีคุณแม่ทำกับข้าวทำอะไรเงี้ยก็มันก็เลยพออยู่ในช่วงแรกๆมันก็เลยพออยู่ได้อย่างเงี้ยใช่แต่เราต้องเชื่อมั่นในอนาคตเหรอคะหรือว่ายังไงมันมีบางอย่างที่เรารู้ว่าเฮ้ย
มันน่าจะไปต่อได้น่าจะทำต่อได้อย่างเงี้ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมคิดสมัยนั้นว่าอย่างเช่นไม้ตัวอื่นนะครับอย่างเช่นฮาวเทียหรือแอสโตอะไรเงี้ยเขามีอายุหมายถึงมีการพัฒนาต่อเนื่องกันมาเป็น50 ปี100 ปีอะไรเงี้ยแต่ว่าอะโลมันสั้นๆแค่5 ปีซึ่งไม้มันไม่สุดมันมีช่องว่างที่จะเดินต่อไปได้เยอะนะครับแล้วถ้าเราเริ่มทำจริงจังเนี่ยครับผมเชื่อว่าไม้แต่ละชนิดนะครับมันมีความสวยมันมีความน่าสนใจไม่แพ้กันแต่ว่ามันแค่ไม้ชนิดแค่อายุมันยังน้อยอายุในการทำลูกผสมยังน้อยเราเชื่อว่ามันต้องได้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ทำแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ไม่ได้นะแต่เราคิดว่ามันต้องได้ค่ะนี่ไงพี่เลยสนใจว่าความเชื่อมุ่งมั่นน่ะมันหล่อหลอมขึ้นมายังไงมันก็คงมาจากความสุขเป็นพื้นฐานนะเนาะใช่ครับที่พี่สนใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าคนรุ่นใหม่เพราะว่าคุณตูนก็เพิ่งอายุ30 กว่าเองเนาะคนที่รุ่นใหม่ที่ไปใช้ชีวิตอะไรกันอยู่ในเมืองเงี้ยถ้าอยากทำธุรกิจอะไรแล้วกลับมาที่บ้านเกิดเนี่ยมันมีสิ่งที่มันซัพพอร์ตเราโดยที่เดือนหนึ่งได้300-400 บาทก็ยังอยู่ได้ใช่คืออย่างถ้ามาอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับก็คือค่าครองชีพบางทีน้อยค่าใช้จ่ายน้อยแล้วก็คือเราไม่ต้องตื่นไปทำงานไม่ต้องเสียค่ารถคือเราตื่นมาเราก็ทำงานเลยไม่ต้องมันไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะครับแล้วก็ตัวนี้เองมันก็เลยเซฟความเป็นอยู่ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเราอยู่ได้แล้วก็เลยมีเวลาทุ่มเทกับงานคือมีทั้งเวลาด้วยแล้วก็มีคุณแม่สนับสนุนมีพื้นที่ที่ไม่ต้องไปเช่าให้เสียเงินเปล่ามีอากาศที่ดีใช่ใช่ไหมคะแล้วเราก็โฟกัสเดียวคือทุ่มเทไปเลยครับก็ดีมากเลยเนาะ เผื่อใครสนใจมีที่ทางอะไรอยู่บ้านกับต่างจังหวัดก็ขอให้เชื่อมั่นในเรื่องนี้ครับขอถามเรื่องคุณพ่อหน่อยค่ะครับก็คุณพ่อเขาก็ชอบต้นไม้เหมือนกันแล้วก็ทีนี้เขาเสียตอนที่ผมอยู่กรุงเทพแล้วทีนี้คุณแม่ก็เลยอยู่บ้านคนเดียวผมก็เลยตัดสินใจบอกว่าจะไม่ทำงานในกรุงเทพแล้วกลับมาอยู่บ้านดีกว่าแต่ตอนที่กลับมาก็ยังคิดไม่ออกว่าไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาตอนนั้นก็เลยว่างๆอยู่สักพักนึงอะไรเงี้ยใช่แล้วก็มานั่งคิดว่าเราจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็มาเลือกเป็นทำต้นไม้ทำไม้ชนิดนี้ครับใช่เพราะว่าคือผมไปเรียนตั้งแต่คือปวชที่กรุงเทพพอเราก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวน้อยแล้วพอถึงจุดตรงนั้นเรารู้สึกว่ามันเร็วไปเลยก็เวลามันย้อนกลับมาไม่ได้ใช่ไหมทีนี้เราต้องใส่ใจครอบครัวมากขึ้นเลยก็มาอยู่ที่บ้านดีกว่าเหมือนกับการจากไปของพ่อทำให้เรากลับมาทบทวนตัวเองเหรอคะใช่เราขาดเวลาในช่วงที่อยู่กับครอบครัวอยู่อะไรเงี้ยใช่ก็พอเรากลับมาอยู่บ้านปุ๊บมาดูแลคุณแม่คุณอะไรปุ๊บเราก็รู้สึกดีหมายถึงว่ารู้สึกไม่อยากดูแลท่านอยากอยู่กับท่านอะไรประมาณนี้ครับใช่ค่ะก็ได้มาอยู่ในบ้านเนาะอยู่ในบ้านแม่ก็ได้ดูแลเราก็ได้ดูแลแม่ใช่คุณพ่อเป็นคนที่เหมือนกับผมอย่างเงี้ยก็คือคุยกันถูกคอมากก็คือเหมือนเวลาผมกลับบ้านทีบางทีคุยกับคุณพ่อถึงดึกๆเที่ยงคืนตี 1อะไรเงี้ยแบบก็แต่จังหวะมันไม่ได้แต่พอถ้าเราทำงานในกรุงเทพต่ออะไรเงี้ยปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะไปลูปเดิมอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนดีกว่าเมื่อกี้บอกว่าพ่อชอบต้นไม้ใช่ชอบมากมีส่วนทำให้เรามาทำต้นไม้ไหมถ้าถามความชอบผมว่าคุณพ่อชอบต้นไม้มากกว่าผมอีกก็มีส่วนไหมมีส่วนอย่างมากบางทีเราเห็นคุณพ่อทำต้นไม้หรือปลูกต้นไม้ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เราเห็นเราก็ซึมซับมาเราปลูกต้นไม้เรารดน้ำต้นไม้เราก็รู้สึกมีความสุขแบบมันก็จะแบบคือคนที่เลี้ยงต้นไม้มันจะ1มีความสุข2มันรู้สึกสบายใจสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างผมทำต้นไม้มาตอนนี้ก็คือ6-7 ปีก็ยังไม่รู้สึกว่าเบื่อยังรู้สึกแบบสนุกทุกวันพี่เห็นเลยอ่ะใช่พี่เห็นจากการที่พาเดินดูอะไรอย่างเงี้ยรอยยิ้มเสียงหัวเราะเวลาพูดถึงต้นไม้อ่ะคิดว่าความสำเร็จมาจากอะไรบ้างคะจริงๆผมยังไม่คิดว่าผมสำเร็จเลยนะครับผมก็คิดว่าเราก็ทำอะไรนะแบบในสิ่งที่เราชอบแล้วก็มันก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าถามว่าที่ทำมามันมีอะไรบ้างเนี่ยก็คือ1ผมว่าผมมุ่งมั่นและผมทุ่มเทอะไรเงี้ยเราพยายามคิดอะไรใหม่ๆนำเสนออะไรใหม่ๆเงี้ยแล้วก็พอมันเป็นที่ยอมรับหรือมีคนยอมรับอะไรเงี้ยเราก็มีลูกค้ามาสนับสนุนอย่างเงี้ยเราก็มันเป็นกำลังใจให้เราทำงานต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ถ้าทำต้นไม้ต้องอดทนเพราะว่าแต่ละไม้แต่ละชนิดอย่างเช่นเหมือนอะโลอย่างเงี้ยครับจากเพาะเมล็ดนะครับจนถึงผสมได้อย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลารอบหนึ่งประมาณปีหนึ่งอย่างเช่นถ้าคุณจะทำ1 รุ่นนะครับคุณก็ต้องมีเวลาปีหนึ่งในการทำไม้แล้วก็ใน1 รุ่นมันบางทีมันยังไม่ลงตัวมันอาจจะต้องใช้3 รุ่น 4 รุ่นอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องอดทนแบบอย่างมากเลยถ้าเราทิ้งไปตั้งแต่รุ่นแรกหมายถึงปีแรกๆเราไม่สวยแล้วเราก็ทิ้งเราพอไม่ทำแล้วอย่างเงี้ยมันก็จบแต่ว่าถ้าเราอดทนทำต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นพัฒนาการว่ามันต้องดีขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็จะดีขึ้นจริงๆใช่แล้วไม้ยิ่งในรุ่นหลังๆรุ่นที่5ที่6ที่7อย่างเงี้ยปุ๊บไม้มันแตกต่างจากเดิมแบบมาไกลมากอยากจะรู้จักทั้ง5ซีรีส์นะคะของคุณตูนแล้วก็อยากจะรู้วิธีปลูกวิธีเลี้ยงวิธีผสมเกสรอะไรด้วยนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวขอความรู้แบบจัดเต็มเลยนะเพราะว่าไม่มีความรู้อะไรเลยยินดีครับค่ะ